สวัสดีครับผมโอจาก GTT นะครับวันนี้มาชวนคุยเรื่องเก้าอี้เกมมิ่ง Gear Gadget Tech ผมจะบอกว่าเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยเมื่อ10กว่าปีที่แล้วมันมีดีไซเนอร์สายเกมมิ่งเนี่ยเขาก็ไปเอาเก้าอี้รถแข่งมาทำเป็นเก้าอี้เกมมิ่งซึ่งว้าวมากโดยปกติเก้าอี้รถแข่งเนี่ยเขาเรียก basket seat ก็คือว่ามันจะมีปีกข้างๆมาหุ้มแล้วส่วนใหญ่เขาจะฮิตกันเป็นสีดำแดงและยุคนั้นนะไม่ว่าจะเป็นโปรเพลเยอร์สตรีมเมอร์ทั้งวงการเปลี่ยนเก้าอี้เกมมิ่งกันเรียกว่ายกใหญ่และทำให้เป็นที่มาของเก้าอี้เกมมิ่งของคนทั้งโลกแล้วก็โดยปัจจุบันนะครับหลังๆเขาก็เปลี่ยนมานะครับก็จะเริ่มไม่มีช่องไม่มีรูแล้วเริ่มจะแบบเรียบมากขึ้นใส่ความเป็นเก้าอี้ในบ้านเข้าไปมากขึ้นโอเคแล้ววันนี้นะครับ TC 500 LUXE เนาะก็คือเขาคงย่อมาจากแบบ Luxury Edition อะไรประมาณเนี้ยเนาะผมเชื่อว่าถ้าบ้านใครนะมีสาวๆที่ชอบซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะเห็นลาย Diamond Cut นะน่าจะชอบเฟอร์นิเจอร์ในโลกนี้นะจะบอกว่าสไตล์อังกฤษเนี่ยก็จะเป็น Diamond Cut กระเป๋าแบรนด์หรูก็จะเป็น Diamond Cut วันนี้ Corsair เนี่ยเขาก็ใช้ Diamond Cut ซึ่งผมจะบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้นะทุกคนเป็นอะไรที่เน้นทั้งการเล่นเกมความสวยหรูความสบายแล้วก็สุขภาพเดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนกล่องนะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ14กิโลซึ่งวันนี้ผมจะประกอบให้ดูประกอบคนเดียวได้ใช้เวลานะครับไม่เกิน10นาทีซึ่งสิ่งแรกที่เราสัมผัสได้เลยเนี่ยตัววัตถุดิบจะเป็นผ้าทอเย็บเป็นตารางนูนๆเหมือนโซฟาแพงๆเลยโครงสร้างข้างในนะจะเป็นเหล็กแท้ขาก็จะเป็นขาเหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกชุบตัวเนี้ยเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้120กิโลกรัมความกว้างของเบาะนะครับอยู่ที่59เซนลึกก็คือตั้งแต่ที่หัวเข่าเราพาดเนี่ยทุกคนมาถึงก้นเนี่ย50เซนเนาะถ้าคนตัวสูงผมว่าพอดีแต่ผมตัวไม่สูงไงผมรู้สึกว่าผมต้องพยายามเอาก้นไปให้ชนหลังนิดนึงนะแต่ความกว้าง59เซนเนี่ยกว้างขนาดไหนก็คือผมนั่งขัดสมาธิได้ขัดได้ปะอันนี้คือระดับที่นั่งขัดสมาธิได้ซึ่งจะบอกว่าเวลาเรานั่งเก้าอี้เกมมิ่งจริงเราไม่นั่งแบบขับรถออกไหมมันก็จะมีแบบชันเข่าบ้างกินข้าวบ้างกินขนมบ้างเนาะเราก็จะมีท่านั่งประหลาดของแต่ละคนที่เท้าแขนโคนยกได้เผื่อแบบตัวใหญ่นั่งขัดสมาธิแบบเหลือๆตัวอาร์มแชร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น 4D เดี๋ยวทำให้ดูเป็น 4D ยังไงคือ3มิติก็ว่าเวอร์แล้วนะอันนี้4มิตินี่ทุกคนนี่หันได้แบบนี้เลยซึ่งอันนี้ผมจะบอกว่าผมตั้งสปริงข้างล่างไว้ผมบิดไปทางให้มันอ่อนที่สุดมันก็เลยเอียงได้เยอะซึ่งมาตอนแรกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเอียงได้ยังไงวะปรับยังไงวะก็ต้องไปบิดตัวข้างล่างมันก็จะอ่อนจะแข็งตามที่เราอยากได้ก็แบบนี้แล้วก็ถ้าเราแบบนี่หันกลับมาแล้วไปตรงกลางนี่ 4D อาร์มแชร์ 4D เอาเรื่องซึ่งตัวอาร์มเนี่ยทุกคนมันเป็นโฟมนะมันไม่ใช่พลาสติกนะแต่มันเป็นโฟมที่แบบวางแขนนานๆแล้วไม่ปวดแล้วก็ไม่นิ่มไปไม่ยวบแล้วก็ส่วนหนึ่งนะทุกคนตรงเนี้ยก็คือเป็นส่วนที่ปรับซับพอร์ตหลังมันจะมีเหมือนโครงอยู่ตรงเนี้ยเวลาเราหมุนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาถ้าใครอยากจะให้ส่วนหลังเนี่ยเข้ามาซับพอร์ตสูงๆเราก็ปรับให้มันสูงขึ้นก็แล้วแต่คนถนัดชอบแบบไหนก็ปรับได้เลยทุกคนดูดิเท่ปะดูดิตรงเนี้ยคือมันไม่ได้ตรงมารับแบบนี้นะมันมีช่องเว้านะคือไม่รู้ว่าเว้าไว้ทำไมนะแต่มันก็เก๋ดีมันก็ดูแบบลักชูจริงๆนั่งเก้าอี้เกมมิ่งมาก็เยอะอันเนี้ยอาร์มแชร์เขาแบบเขาเก๋จริงทุกคนเดี๋ยวลองนั่งท่าแบบท่าจิโกปากซอยให้ฟังให้ดูเฮ้ยทุกคนแบบเหลือจริงแล้วผมจะบอกว่าความกว้างของอาร์มเนี่ยมันปรับได้อีกนะข้างละประมาณเซนถึง2เซนคือเราตอนเราประกอบเนี่ยมันก็จะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนตัวใหญ่ก็ปรับขันน็อตแล้วเลื่อนออกได้อีกนะแต่ผมเป็นคนตัวเล็กไงผมก็ดันสุดนี่ขนาดสุดของผมแล้วนะผมก็ยังรู้สึกว่าใหญ่เลยขนาดหันอาร์มมาขนาดนี้นะผมยังรู้สึกว่าเข้าออกได้เนี่ยทุกคนดูให้ดูคือไม่ติดเลยเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบเก้าอี้สุขภาพกับตัวนี้กันดีกว่านิดหนึ่งเก้าอี้สุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาให้ระวังก็คือหลังกับคอเราปรับจอนะครับให้สูงระดับสายตาเราเนี่ยคอเราก็จะไม่ตกแล้วแต่ปัญหาก็คือว่าแล้วถ้าสมมติว่าเราต้องแครี่น้ำหนักหัวตลอดเวลามันอาจจะเมื่อยใช่ไหมทุกคนนี่เขามีหมอนเอาให้ดูหมอนตัวนี้เป็นแมกเนติกนะช่วงแปะทุกคนมันไม่ได้แปะได้ทั้งหมดนะมันจะแปะได้แต่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้
แต่ผมมาชอบมันรองคอผมอาจจะติดช่วงนี้ตัวผ้านะครับ ตัวเนี้ยเขาไม่ได้เรียกวัสดุว่าเป็นหนังนะ แต่ผมได้ความรู้สึกเหมือนโซฟาทุกคน แต่เขาบอกว่ามันเป็นวัสดุเป็นผ้า ซึ่งข้อดีก็คือระบายความร้อนได้หลังไม่เปียกเหงื่อไม่ออก และที่สำคัญก็คือให้ดูทุกคนเห็นไดมอนด์คัตไหม คือไม่ได้คัดธรรมดานะครับเป็นเขียวเดินได้เขียวเลยตัวเนี้ยซึ่งเขาก็ดีไซน์มาพอดีก็คือเขาเอาแค่ช่วงนี้แล้วสีเนี้ยมันหรูมันเป็นสีมะกอกอะแต่เขาทางแบรนด์เขาให้สีว่าสีเชอร์วูดเนาะแล้วแต่จะเรียกแต่ผมรู้สึกว่ามันแบบสไตล์เจนเทิลแมนเหมาะกับบ้านแต่งสไตล์ไหนผมถามผมนะผมว่าบ้านสไตล์อังกฤษลักชัวรี่หรูๆนะตัวเนี้ยเข้าเลยคือถ้าสมมติว่าเราแต่งแบบเราอยู่บ้านแบบลักชูอ่ะแล้วเราไปเอาเบาะรถแข่งไปวาง ผมว่ามันสวยในแบบของมันแต่ว่ามันอาจจะไม่เข้ากับบ้านเนาะอันนี้ก็เป็นดีไซน์อันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าว่ะมันจะกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์บ้านได้แบบเนียนๆและหลังจากนี้นะตอนผมรีวิวนะผมจะเปลี่ยนละผมจะเอาเก้าอี้ตัวเนี้ยไว้ตรงนี้ตลอดเลยนะครับต่อไปใครดูผมก็จะขออนุญาตใช้เก้าอี้ตัวเนี้ยนั่งพูดไปด้วยเนาะผมรู้สึกมันสบายจริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือมันใหญ่กว่าเก้าอี้เกมมิ่งทั่วไปในความรู้สึกผมนะถ้าได้ลองนั่งเนาะเนี่ยผมทิ้งตัวได้แบบนี้เลยเดี๋ยวผมลองปรับดิตัวเนี้ยสูงได้สูงสุด59เซนนะครับต่ำที่50เซนทุกคนดูผมเจอแต่เก้าอี้ที่เอาอาร์มแชร์สอดใต้โต๊ะตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบอาร์มแชร์ขึ้นมาเหนือโต๊ะได้อะก็ลองดูนะครับเป็นเก้าอี้ที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมาลองเปลี่ยนจากเก้าอี้รถแข่งเป็นเก้าอี้ลักชูดูผมว่าก็เข้าท่าสุดท้ายนะครับตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ประมาณ10,000เกือบ20,000แล้วแต่ว่าใครจะได้วอลเชอร์ลดราคาหรือเปล่าแต่เมืองนอกตัวนี้ขายอยู่ที่500เหรียญแต่เมืองไทยเนี่ยแล้วแต่ช่วงแคมเปญแต่บอกเลยว่าถามผมนะผมว่าไม่ผิดหวังถ้าสมมติว่าเราจะเลือกเก้าอี้ดีๆสักตัวหนึ่ง TC 500 LUXE นะครับลองฝากไว้ลองดูผมว่าเป็นเก้าอี้ที่ดีวันนี้ก็ GT เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามกันมาอยากรู้อะไรเป็นพิเศษนะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวเราไปหามาแนะนำให้ดูนะครับใช้ให้ดูรีวิวให้ดูนะครับบอกกันมาได้และทำให้เป็นที่มาของเก้าอี้เกมมิ่งของคนทั้งโลกแต่ก็ยังมีคนแย้งนะเพราะว่าปีกข้างของเก้าอี้รถแข่งเนี่ยเขาทำมาเพื่อไว้ล็อกตัวเราสำหรับเวลาที่เราเข้าโค้งเนี่ยด้วยความเร็วสูงๆคำถามคือแล้วเรานั่งเล่นอยู่บ้านเนี่ยเราจะมามีปีกล็อกด้านข้างทำไม หรือว่าเวลาเราเอื้อมหยิบน้ำอะไรเงี้ยกันหลุดจากเก้าอี้อย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็แบบทำมาสวยแล้วกันเนาะทุกคน